แต่กระบวนการขั้นตอนเนี่ยที่ไม่จบเนี่ยนักวิชาการเขาประสานเสียงนะครับเมื่อสักครู่อาจารย์คมสันโพคงอีกคนหนึ่งคุณอาจารย์เจตโทนวณิกประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียก็ให้สัมภาษณ์กับท็อปนิวเช่นกันซึ่งอาจารย์เจตบอกว่านายพิชิตเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นดังนั้นนายพิชิตมันก็จะต้องมีเรื่องของนายกรัฐมนตรีเข้ามาแต่พอนายพิชิตลาออกไม่มีเรื่องของนายพิชิตไม่มีเรื่องของนายเศรษฐาแบบนี้มองได้แต่ถ้าจะมองอีกแบบคือนายพิชิตกับนายเศรษฐาแยกกันไม่ได้เพราะนายพิชิตเป็นคนที่นายเศรษฐาแต่งตั้งมันสำเร็จไปแล้วก็ต้องพิจารณาต่อไปอันนี้เป็นแบบที่2ส่วนแบบที่3คือมีทั้งการยื่นตัวบุคคลและยื่นตำแหน่งไม่ได้ยื่นแค่ตัวบุคคลเขาไม่สนว่านายพิชิตหรือนายเศรษฐาแต่บังเอิญคนชื่อพิชิตเป็นรัฐมนตรีและคนชื่อเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเขายื่นในตำแหน่งนี้เขายื่นว่าคนที่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักเนี่ยขาดคุณสมบัติและคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีดันไปตั้งคนที่ขาดคุณสมบัติมาเป็นรัฐมนตรีเขายื่นที่ตำแหน่งเพราะฉะนั้นต่อให้พิชิตออกไปแต่เขาก็ยังพิจารณาในตัวตำแหน่งอยู่ดีนึกออกนะฮะอาจารย์เจตเนี่ยแกจะมองแบบลึกลงไปรอบด้านทีนี้อาจารย์เจตบอกถ้าไปเทียบเคียงกับกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชอดีตนายกที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกเป็นเรื่องเทคนิคกฎหมายตัวกฎหมายเขียนไว้ว่าเมื่อเป็นนายกจะไปรับเงินค่าจ้างคนอื่นไม่ได้ต้องทำงานนายกเต็มเวลาทีนี้ไปทำรายการชิมไปบ่นไปยังถูกออกจากตำแหน่งนายกเลยแต่คราวนี้มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องซื่อสัตย์สุจริตที่ทุกประเทศถือหมดถ้าเป็นฝรั่งหรือญี่ปุ่นเรื่องนี้ไม่ยากเขาไม่อยู่หรอกแต่บังเอิญเป็นประเทศไทยก็เลยต้องถกเถียงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องการยกระดับยกมาตรฐานการเมืองไทยทีนี้พอถามไปให้อาจารย์เจตฟันธงเมื่อสักครู่3แนวจำได้นะพิชิตลาออกจบไปหรือพิชิตลาออกก็ยังไม่จบหรือยื่นเข้าไปที่เรื่องของตัวตำแหน่งอาจารย์เจตบอกว่าน่าจะเป็นแนวที่3คือเป็นเรื่องของบุคคลและตำแหน่งยังมีเรื่องตำแหน่งอยู่และต้องพิจารณาว่าเป็นเรื่องของบ้านเมืองมีความสำคัญมากเพราะถ้าจะตั้งรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติที่เขียนไว้ตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่เลื่อนลอยแต่ใช้ได้จริงเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้กระบวนการขั้นตอนที่จะไปถึงคุณเศรษฐาเผลอๆถ้าตามอาจารย์เจตว่าต้องถูกยุติหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับทีนี้อีกคนหนึ่งครับทางด้านดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับซึ่งก็เขียนข้อความบน Facebook นะฮะบอกว่านายเศรษฐาทวีสินต้องรับผิดชอบกรณีทนายถุงขนมมีจิตสำนึกแค่ไหนที่ทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทบอกว่าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 182 บัญญัติว่าบทกฎหมายพระราชหัตถเลขาและพระบรมราชโองการอันเกี่ยวกับราชการแผ่นดินต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเว้นแต่ที่มีบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญดังนั้นบอกว่าการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการดังนั้นเนี่ยนะครับผู้รับสนองพระบรมราชโองการต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อความเสียหายความผิดพลาดใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานขัดกับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญในประเด็นคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยลงมาแล้วความผิดหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นย่อมอยู่ที่ผู้รับสนองพระบรมราชโองการผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆไม่ได้ดังนั้นต้องฟ้องนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้รับผิดชอบความผิดพลาดขัดกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งนายพิชิตชื่นบานจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ความผิดสำเร็จแล้วนายเศรษฐาทวีสินต้องรับผิดชอบในฐานะผู้รับสนองพระบรมราชโองการคุณทางด้านดร.อานนท์บอกว่าผมก็ย้ำนักย้ำหนาว่าสิ่งใดที่จะนำขึ้นไปทูลเกล้าถวายต้องบริสุทธิ์ผุดพองไม่มีตำหนิผู้ที่จะนำขึ้นไปทูลเกล้าถวายให้ลงพระปรมาภิไธยต้องมีจิตสำนึกและใคร่ครวญให้รอบคอบเสียก่อนและต้องพึงระวังไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับองค์พระมหากษัตริย์ดังเคยเกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจนนำไปสู่การสละราชสมบัติแล้วก็บอกว่าโปรดอ่านบทความพระราชอำนาจในการตักเตือนยับยั้งการโปรดเกล้าแต่งตั้งบุคคลและการตรากฎหมายจิตสำนึกของผู้ถวายทูลเกล้าจิตสำนึกของผู้ถวายทูลเกล้าจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดให้สมกับที่ได้ทรงไว้พระราชหฤทัยลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งมาเช่นกันนายเศรษฐาทวีสินบังอาจนำรายชื่อของนายพิชิตชื่นบานทนายถุงขนมขึ้นไปกราบบังคมทูลพระกรุณาให้ลงพระปรมาภิไธยเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเป็นอย่างยิ่ง
ก็ต้องถามว่านายเศรษฐาทวีสินมีจิตสำนึกแค่ไหน เคยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบ้างหรือไม่แล้วจะรับผิดชอบอย่างไรนี่เป็นคำถามจากดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์วันนี้เราไม่รู้นะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยศาลจะพิจารณาเรื่องของนายพิชิตอย่างไรเรื่องของคุณเศรษฐาอย่างไร แต่นี่เป็นบทความที่ดร.อานนท์นั้นถามไปถึงคุณเศรษฐานะฮะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณเทพมนตรีลิมปะพยอมนะคะท่านก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์สั้นๆบอกว่าถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยคุณเศรษฐาก็ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกเพราะว่าเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการเมื่อมีรัฐมนตรีลาออกไปด้วยข้อหาเรื่องของจริยธรรมถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาคงลาออกไปแล้วอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ผู้สื่อข่าวแล้วก็หลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่ามันจะสอดคล้องกันไหมเพราะว่าจู่ๆสว.ดิเรกฤทธิ์มีการทำหนังสือลาออกจากกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานะซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานมาเนี่ยแล้วปรากฏว่าเหตุผลที่คุณดิเรกฤทธิ์ให้เอาไว้เนื่องจากว่าไม่สะดวกใจในการปฏิบัติหน้าที่ในคณะกรรมาธิการบางประเด็นจึงขอลาออกจากคณะกรรมาธิการผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้นะคะว่าการลาออกของสว.ดิเรกฤทธิ์เนี่ยหลายคนมองว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งกรณีที่สว.ร่วมกันลงชื่อในการถอดถอนนายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็นายพิชิตชื่นบานเนื่องจากปัญหาเรื่องของคุณสมบัติแล้วสว.ก็เสียงแตกเพราะว่าอย่างสว.เสรีสุวรรณพานนท์เนี่ยพอไปดูข้อกฎหมายสว.เสรีสุวรรณพานนท์เนี่ยเขามองว่าการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสว.เนี่ยสิ้นสุดไปแล้วฉะนั้นไม่มีการยื่นในการไปตรวจสอบคุณสมบัติแต่คุณดิเรกฤทธิ์เนี่ยมองว่าในเมื่อตัวบทกฎหมายเนี่ยบอกว่าต้องสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ฉะนั้นก็น่าจะเป็นสิทธิ์ในการที่จะไปยื่นค่ะก็เลยมีความเห็นแตกต่างกันแต่ล่าสุดนี้ก็ลาออกจากตำแหน่งของกรรมาธิการแล้วด้วยนะคะครับก็คือตัวรัฐมนตรีพิชิตก็ลาออกคุณดิเรกฤทธิ์ก็ลาออกแต่ลาออกจากคณะกรรมาธิการนะครับส่วนสิทธิ์ในการยื่นมีหรือไม่มีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมพิชิตจะผิดจริงนายกจะผิดหรือไม่เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณากันต่อไปเรื่องของนายกรัฐมนตรีก็รอศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ที่จะวินิจฉัยนะครับกลับเข้ามาวันนี้22พฤษภาคม2567ครบรอบ10 ปีอย่างที่ผมว่าของการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการที่มีนายชัยเกษมนิติสิริเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีในวันนั้น22พฤษภาคม2557แต่คนหนึ่งที่ออกจากประเทศไทยไปตั้งแต่ปี2560ด้วยข้อหาปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการจำนำข้าวมีโทษจำคุก5 ปีนั่นก็คือนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างการหนีคดีก็โพสต์ข้อความว่านับเป็นเวลา10 ปีจากการเกิดรัฐประหารจนมาถึงวันนี้เป็นเวลาที่ยาวนานแต่ยิ่งลักษณ์บอกว่าเขาเริ่มมีความหวังคือการได้เห็นประเทศกลับคืนสู่หนทางแห่งประชาธิปไตยจะมีมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ